Hi guys สวัสดีค่ะทุกคน Happy Valentine's Day ค่ะกลับมาอีกครั้งกับรายการฝึกภาษาอังกฤษในช่องข้าวณฐานิชาค่ะวันนี้ข้าวเอา50ประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักภาษาอังกฤษมาฝากทุกคนพร้อมทั้งคำอ่านและคำแปลมาฝึกไปด้วยกันได้เลยถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย Let's get started มาเปิดกันที่ประโยคแรกนั่นก็คือ I'm crazy about youCrazy ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าฉันเป็นบ้านะคะแต่ I'm crazy about you แปลว่าฉันหลงคุณเป็นบ้าเลย I'm crazy about you I'm crazy about you ฉันหลงคุณเป็นบ้าเลยต่อมา I can't bear to be apart from you I can't bear to beApart from you I can't bear to be apart from you ฉันทนไม่ได้ถ้าต้องอยู่ห่างคุณประโยคนี้เอาไปใช้จีบคนที่เราชอบได้เลยนะคะ Your smile melts my heart Your smile melts my heart Your smile melts my heart รอยยิ้มของคุณทำให้ใจฉันละลายมาต่อกันที่ประโยคต่อไป I adore you เป็นการบอกรักที่เรารู้สึกให้เกียรติอีกฝ่ายหนึ่งที่เราบอกรักค่ะ I adore you I adore you I adore you ฉันรักคุณมาต่อกันที่ประโยคหวานเลี่ยนยอดฮิตที่ลืมกดปัจจัย4กันไปได้เลยนั่นก็คือ I can't live without youI can't live without you. I can't live without you. ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณแล้วอาหารล่ะแฮ ต่อมาค่ะ You make my heart warm and happy. You make my heart warm and happyYou make my heart warm and happy. คุณทำให้ใจฉันน่ะอบอุ่นและมีความสุขโอ้โหประโยคนี้จิกหมอนจิกผ้าห่มจิกผ้าปูมีอะไรจิกให้หมดเลยค่ะ I want to spend the rest of my life with you. I want to spend the rest of my life with youI want to spend the rest of my life with you. ฉันอยากจะใช้ชีวิตที่เหลือกับคุณ สุดท้ายแล้วเราก็ต่างเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่อยากจะมีใครสักคนอยู่เคียงข้างเราในทั้งวันที่สุขและทุกข์ใช่ไหมล่ะคะถ้าอย่างนั้นเรามาต่อกันที่ประโยคนี้แล้วให้ทุกคนเอาไปบอกคนที่คนรักได้เลยค่ะ I stand by you no matter what. I'll standby you no matter what I stand by you no matter what ไม่ว่ายังไงฉันก็จะอยู่เคียงข้างคุณมาค่ะประโยคนี้สำหรับคนที่แอบชอบคนอื่นอยู่แล้วรอโอกาสที่จะไปบอกชอบเขา I have a crush on you I have a crush on youI have a crush on you. ฉันแอบชอบเธอก็บอกไปเลยเดี๋ยวนี้บอกว่า I love you มันอาจจะธรรมดาเกินไปงั้นบอกประโยคนี้ไปเลยค่ะ You are the love of my life. You are the love of my life. You are the love of my life. คุณคือรักแท้ของฉันไม่แผ่วกันเลยทีเดียวแล้วมาต่อกันที่ประโยคนี้ค่ะ You are my world You are my world You are my world คุณคือโลกทั้งใบของฉันแล้วถ้าเราอยากจะบอกใครว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่เราก็มีเขาอยู่ในหัวใจเสมอยังคิดถึงเขาอยู่ตลอด You've never left my mind You've never left my mind
You've never left my mind. คุณอยู่ในห้วงความคิดของฉันเสมอนอกจากประโยคเมื่อกี้แล้วเราก็ยังใช้ประโยคนี้ได้ค่ะที่จะบอกว่าเขาน่ะเข้ามาอยู่ในความคิดของเราเสมอเลยหรือเราคิดถึงเขาตลอดเลยนะ You have been running through my head all night. You have been running through my head all night. You've been running through my head all night. คุณมาวิ่งอยู่ในความคิดฉันอะทั้งคืนเลยหรือก็คือเราอะคิดถึงเขาอยู่ตลอดนั่นเองโอ้โหประโยคนี้ก็ดาเมจรุนแรงไม่แพ้กันเลยนะคะ You are the first person I want to see in the morning. You are the first person I want to see in the morning. You are the first person I want to see in the morning.คุณคือคนแรกที่ฉันอยากจะเจอในยามเช้ายังไม่หยุดนอกจากจะเป็นคนแรกที่อยากจะเจอในยามเช้าแล้วยังจะเป็นคนสุดท้ายที่อยากเจอก่อนเข้านอนอีก You are the last person I want to see before I go to bed. You are the last person I want to see before I go to bed. You are the last person I want to see before I go to bed. คุณคือคนสุดท้ายที่ฉันอยากจะเห็นหน้าก่อนที่จะเข้านอน ว้าว ถ้าเรารักใครสักคนเราก็ควรที่จะบอกให้เขารู้ว่าเขาน่ะมีความหมายกับเรามากแค่ไหนใช่ไหมคะงั้นก็ประโยคนี้เลยค่ะYou mean the world to me. You mean the world to me. You mean the world to me. คุณมีความหมายมากที่สุดในชีวิตฉันมาต่อกับประโยคที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้สารภาพรักกับใครสักคนได้นะคะนั่นก็คือ You've been on my mind. You've beenOn my mind. You've been on my mind. คุณเข้ามาอยู่ในใจฉันประโยคนี้เป็นประโยคที่ถ้าใครมาพูดกับเรานี่คือใจเหลวไปเลยนะคะ You are the best thing that ever happened to me. You are the best thing that everHappened to me. You are the best thing that ever happened to me. คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิตฉันเป็นไงล่ะโอ้โหจะหวานไปถึงไหนมาต่อกันที่ You've shown me what love means. You've shown me what love means. You've shown me what love means. คุณทำให้ฉันรู้ว่าความรักหน้าตาเป็นยังไง อันนี้ตรงตัวเลยค่ะเอาไปใช้สารภาพรักกับคนที่เราแอบชอบกันได้เลย You stole my heart. You stole my heart. You stole my heart. คุณขโมยหัวใจของฉันไปสำหรับใครที่ยังอยู่ในสถานะเฟรนด์โซนแล้วรู้สึกว่าวาเลนไทน์นี้ไม่ได้แล้วเราต้องก้าวออกมาจากเฟรนด์โซนได้แล้วเอาประโยคนี้ไปบอกเขาได้เลยค่ะ I think of you as more than friend. I think of you as more than friend. I think of you as more than friend.ฉันคิดกับคุณมากกว่าเพื่อนเดี๋ยวนี้มันหมดยุคที่จะบอกว่าเธอสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้หรือได้คนที่ดีกว่านี้แล้วแต่มันคือยุคที่ถ้าเรารู้สึกว่าเขาสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้เราก็จะปรับปรุงตัวเองแล้วเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อเขา
แล้วมั่นใจบอกประโยคนี้ไปกับเขาเลยค่ะ I want to be better for you I want to be better for you I want to be better for you ฉันอยากที่จะเป็นคนที่ดีกว่านี้เพื่อคุณถ้าใครได้ฟังประโยคนี้รับรองว่าใจฟูแน่นอนค่ะประโยคนี้สำหรับคนคลั่งรักทั้งหลายค่ะ I was made for loving you I was made for loving you I was made for loving you ฉันเกิดมาเพื่อรักคุณต่อมาค่ะ I'm all about you I'm all about you I'm all about you ฉันชอบทุกๆอย่างที่เป็นคุณหุยประโยคนี้ดีมากๆเลยค่ะถ้าเรารักใครสักคนเราก็ควรจะบอกเขาให้เขาได้รู้ว่าเราเห็นค่าที่เราน่ะมีเขาอยู่ในชีวิตด้วยประโยคนี้เลยค่ะ I'm lucky to have you in my life I'm lucky to have you in my life I'm lucky to have you in my life ฉันโชคดีที่มีคุณอยู่ในชีวิตโอ้โหประโยคนี้ยิ่งกว่าบอกรักอีกค่ะ You are my reason for living You are my reasonfor living you are my reason for living คุณคือเหตุผลที่ทำให้ฉันอยากมีชีวิตอยู่มันต้องขนาดไหนกันเนี่ยอย่างที่เขาว่ากันว่าคนที่เรารักเป็นฐานกำลังใจที่สำคัญสำหรับเรางั้นก็ประโยคนี้เลยค่ะ you are my strength and support you are myStrength and support. You are my strength and support. คุณคือพลังและกำลังใจของฉันสำหรับใครที่อยู่ใน long distance relationship หรือว่ารักทางไกลแล้วโอกาสที่กว่าจะได้เจอกันมันยากมากนานๆทีจะได้เจอกันเราก็เอาประโยคนี้ไปบอกคนที่เรารักได้เลยค่ะ You are worth the waitYou are worth the wait. You are worth the wait. คุณน่ะมีค่าต่อการรอคอยมาต่อกันที่ประโยคที่เราจะบอกให้เขาได้รับรู้ว่าเขาน่ะเป็นหนึ่งเดียวของเราเท่านั้น You are my one and only. You are my one and only.You are my one and only. คุณคือคนเดียวและหนึ่งเดียวของฉันมาต่อกันที่ประโยคที่ว่าวันๆไม่ทำอะไรแล้วจ้าคิดถึงเธออย่างเดียวนี่แหละ All I do is think of you. All I do is think of you. All I do is think of you.สิ่งที่ฉันทำก็มีแค่คิดถึงคุณนี่แหละในยุคของโลกออนไลน์แบบนี้ก็ต้องประโยคนี้เลยค่ะ You are my favorite notification You are my favorite notification You are my favorite notification คุณคือการแจ้งเตือนที่ฉันชอบแค่การที่ได้เห็นคนที่เรารักก็ทำให้เรายิ้มได้แล้วประโยคนี้เลยค่ะ Your smile makes me smile Your smile makes me smile Your smile makes me smile รอยยิ้มของคุณทำให้ฉันยิ้มได้การที่เราได้อยู่กับคนที่เรารักทำให้เรามีความสุขมากขึ้นจริงไหมคะงั้นก็ประโยคนี้ I'm happier with youI'm happier with you. I'm happier with you. ฉันมีความสุขมากขึ้น
ตอนที่อยู่กับคุณมาค่ะประโยคต่อมาถ้ามีใครมาสารภาพรักกับเราแล้วเราจะตอบตกลงเฉยๆมันก็อาจจะดูธรรมดาไปมีประโยคนี้มาฝากค่ะ You had me at hello You had me at hello You had me at hello คุณน่ะได้ใจฉันไปตั้งแต่แรกเห็นแล้วถ้าใครเป็นแฟน Marvel ต้องคุ้นชินกับประโยคนี้อย่างแน่นอนค่ะนั่นก็คือ I love you 3000 I love you 3000 I love you 3000 ฉันรักคุณมาก 3000 เป็นการบอกดีกรีว่าเรารักคนที่เราบอกรักมากแค่ไหนในที่นี้ก็สามารถแปลได้ว่าก็คือเรารักเขามากนั่นเองค่ะเป็นเหมือนการเปรียบเทียบดีกรีต่อมาค่ะ You give me butterflies You give me butterflies You give me butterflies คุณทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีผีเสื้อมาบินวนอยู่ในท้องมาต่อกันที่ประโยคสั้นๆได้ใจความนั่นก็คือ You made my day You made my day You made my day คุณทำให้วันของฉันสดใสโอ้โหประโยคนี้อีกนิดก็คือขอแต่งงานแล้วค่ะประโยคนี้ก็คือ I want to experience this life with you I want to experience this life with you I want to experience this life with you ฉันอยากที่จะใช้ชีวิตนี้ร่วมกับคุณเป็นไงล่ะคะประโยคต่อมาหวานไม่แพ้ประโยคที่แล้วเลยค่ะ You are the best thing that's ever been mine You are the best thing that's ever been mine You are the best thing that's ever been mine คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เคยเป็นของฉันตอนที่อยู่กับคนที่เรารักอะไรๆมันก็มักจะดีขึ้นกว่าเดิมเสมองั้นก็เอาประโยคนี้ไปบอกเขาเลยค่ะ It's always better when we are together It's always better when we are together It's always better when we are together มันมักจะดีกว่าเสมอเมื่อเราอยู่ด้วยกันโอ้โหประโยคนี้ถ้าพูดมาขนาดนี้แต่งค่ะแต่งเท่านั้น I've never wanted to stop making memories with you I've never wanted to stop making memories with you I've never wanted to stop making memories with youฉันไม่เคยอยากที่จะหยุดสร้างความทรงจำกับคุณต่อมาค่ะ Seven billion smiles and yours is my favorite Seven billion smiles and yours is my favorite Seven billion smiles and yours is my favorite แม้จะมีรอยยิ้ม 7,000 ล้านรอยยิ้มแต่รอยยิ้มของคุณคือรอยยิ้มที่ฉันชอบมาต่อกันที่ My heart is and always will be yours My heart is and always will be yours My heart is and always will be yours หัวใจของฉันเป็นของคุณและก็จะเป็นของคุณตลอดไปประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักที่แท้ true ค่ะทุกคนนั่นก็คือ where you are is where I want to be where you are is where I want to be where you are is where I want to be คุณอยู่ที่ไหนนั่นแหละก็คือที่ที่ฉันอยากจะอยู่
ใกล้วาเลนไทน์แล้วเอาประโยคนี้ไปสารภาพรักกับคนที่เราแอบชอบก็ได้นะคะ You stole my heart but I let you keep it You stole my heart but I let you keep it You stole my heart but I let you keep it คุณขโมยหัวใจของฉันไปแต่ฉันน่ะจะให้คุณเก็บมันเอาไว้ก็ได้มาต่อกันที่ประโยคนี้ค่ะ I'm much more me when I'm with you I'm much more me when I'm with youI'm much more me when I'm with you. ฉันเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นเมื่ออยู่กับคุณมาต่อกันที่ประโยคบอกรักยอดฮิตข้าวเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินหรือคุ้นหูกันมาบ้างแล้วนั่นก็คือ I love you to the moon and back. I love you to the moon and back.I love you to the moon and back. ฉันรักคุณเท่ากับระยะทางจากโลกไปถึงดวงจันทร์แล้วกลับมาก็คือรักคุณมากนั่นเองเป็นการเปรียบเปยเอาระยะทางระหว่างดวงจันทร์กับโลกมาใช้เสร็จแล้วมาต่อกันที่ประโยคนี้เลยค่ะ I fall in love with you over and over again. I fall in love with youOver and over again. I fall in love with you over and over again. ฉันตกหลุมรักคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าโอ้โหประโยคนี้จิกหมอนกันจนมือหงิกไปเลยค่ะ I see forever in your eyes. I see forever in your eyes.I see forever in your eyes. ฉันเห็นคำว่าตลอดไปในดวงตาของคุณต่อให้จะมีคนบนโลกสักกี่ล้านคนแต่เราเลือกแล้วว่าเราจะรักคนนี้มากันที่ประโยคสุดท้ายค่ะ I will always choose you. I will always choose you. I will always choose you.ฉันจะเลือกคุณเสมอเย่ ก็จบกันไปแล้วกับ50ประโยคบอกรักภาษาอังกฤษที่มากกว่าคำว่า I love you ทุกคนชอบประโยคไหนกันบ้างช่วยคอมเมนต์ไว้ข้างล่างหน่อยได้ไหมคะแล้วเดี๋ยวข้าวจะตามไปอ่าน Happy Valentine's Day ค่ะทุกคนแล้วก็เอาประโยคพวกนี้ไปใช้กันได้เลยเสร็จแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ Have a nice day guys See you again next time Bye